ครับครบกับกิฟุโตกลุ่มนะครับวันนี้ก็มาฝากร้านเหมือนเดิมนะฮะวันนี้ก็มารีวิวเนี่ยสินค้าที่ลูกค้าสั่งจองไว้นะครับวันนี้ก็จะมีออเดอร์สั่งส่งให้ลูกค้าน่าจะประมาณเกือบ30-40กิโลกรัมนะครับก็จะมีทั้งยากัมบ้ายาสวิตจัมโบ้ยาตาตามนะครับแต่วันนี้สาระสำคัญจริงๆที่เรามาอัดคลิปวิดีโอลงก็คือนี่ครับนี่นะครับก็คือณวันนี้นะฮะเราจะมาเปิดจองนะครับพรีออเดอร์ก็คือตัวสินค้าก็คือยาลูซี่ยาลูซี่เป็นยาชนิดหนึ่งที่น่าจะได้รับความนิยมที่สุดในประเทศไทยนะประชาชนน่าจะรู้จักพอสมควรแล้วก็น่าจะรู้จักดีๆเทียบเท่ากับยาพวกอะไรนะเนเปียปากช่องนะครับยาลูซี่เนี่ยเป็นยาที่คู่กับเกษตรกรไทยมานานนะฮะวันนี้นะครับเรามาเปิดพรีออเดอร์ที่ราคา120 บาทนะครับ120 บาทแต่สินค้าเนี่ยจะได้ประมาณสักปลายเดือนธันวานะครับ120 บาทเนี้ยจะยังไม่รวมค่าส่งนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าปีนี้นะฮะปีนี้เนี่ยเป็นยุคที่ข้าวยากหมากแพงนะครับคือ1เศรษฐกิจโลกไม่ดีเศรษฐกิจในประเทศไม่ดีนะครับ2นะครับภัยแล้งนะครับที่เล่นงานเกษตรกรทั่วทั้งประเทศนะครับเกิดความเสียหายไม่ว่าจะเป็นแถวนาผมเองก็ดูดน้ำจากห้วยขึ้นมาครับเพื่อจะมาใส่ข้าวใส่อะไรเงี้ยประมาณ500 เมตรเป็นกิโลครับดูดมาพักไว้ที่คลองแล้วก็ดูดจากคลองนั้นเข้านาอีกทีหนึ่งนะครับนี่นะครับคือความยากลำบากของปีนี้นะฮะ3นะฮะไอ้นั่นอีกภัยนี้ก็คือน้ำท่วมนะน้ำท่วมใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานหรือว่าภาคไหนก็ตามนะครับที่น้ำท่วมเกิดความเสียหายอย่างใหญ่หลวงเลยนะครับเกี่ยวกับพืชผลทางการเกษตรลูกค้าหลายๆท่านก็โทรมาสั่งเมล็ดพันธุ์หญ้านี่ครับที่ผมแนะไปก็คือเอาไปปลูกนะครับเพราะน้ำเริ่มลดแล้วนะครับปีนี้นะฮะเป็นยุคที่ข้าวยากหมากแพงจริงๆนะครับคาดว่าผลผลิตของหญ้าแต่ละชนิดปีนี้น้อยมากกว่าปีก่อนๆเยอะนะฮะลดลงประมาณเกือบ 20-30% ถึง 40%นะครับแน่นอนเมื่อผลผลิตเยอะผลผลิตลดลงเยอะนะครับหรือมีจำนวนที่น้อยราคาก็พุ่งขึ้นแน่นอนครับเพราะว่าพืชพวกนี้พวกหญ้าพวกอะไรตายหมดแล้วเพราะว่าเกิดน้ำท่วมเกิดภัยแล้งความต้องการของลูกค้าก็มีเยอะขึ้นแน่นอนนะครับปีนี้ราคาเพิ่มขึ้นแน่นอนครับพวกหญ้าพวกเมล็ดพันธุ์หญ้าอะไรอย่างนี้นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจในการที่จะสั่งจองไว้นะครับเพื่อจะปลูกในฤดูกาลหน้านะครับแล้วก็ไม่อยากซื้อเมล็ดพันธุ์ที่ราคาแพงเกินไปเพราะว่าไร่หนึ่งก็ใช้ 4-5 กิโลนะครับ 4-5 กิโลเราซื้อตอนนี้สมมุติว่าอยู่ที่โลละ120 บาทนะครับถ้าสมมติเราไปซื้อช่วงต้นฤดูฝนอาจจะโลละ170-160 บาทนะครับเกิดเราใช้20 กิโลอย่างเงี้ยครับก็ปาเป็นเงินหลายร้อยบาทแล้วนะครับแทนที่เราจะเอาเงินหลายร้อยบาทนั้นไปจ้างรถไถในการไถในการหว่านจ้างคนมาหว่านซื้อปุ๋ยซื้ออะไรเงี้ยมาหว่านนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถือว่าเป็นนาทีที่คุ้มค่าสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับที่ต้องการเมล็ดพืชอาหารสัตว์เพื่อไปปลูกเลี้ยงสัตว์ของท่านไม่ว่าจะเป็นม้าวัวควายแพะแกะต่างๆได้หมดเลยหรือว่าเป็นพวกอาหารเป็ดอาหารไก่หรือว่าพวกปลาก็ยังได้นะครับตรงนี้นะครับวันนี้นะฮะเกียงศักดิ์เมล็ดและต้นพันธุ์หญ้าอาหารสัตว์นะครับหรือโทรติดต่อได้ที่ 0800887389 นะครับก็โทรมาได้เลยนะครับโทรมาได้เลยสอบถามกันได้นะครับไม่จำเป็นต้องสั่งอย่างเดียวหรอกนะครับหญ้าทุกชนิดเลยที่ทางเรานะครับที่ทางเราได้ขายให้ลูกค้าไปนะครับเหมือนลูกค้าบางท่านอาจจะไม่รู้จักหญ้าชนิดนี้เป็นยังไงนะฮะไม่เคยปลูกนะครับผมก็จะแนะนำจากประสบการณ์จริงที่ผมปลูกว่าหญ้าชนิดนี้มีลักษณะอย่างไรอัตราต้านมีทรงพุ่มใบดกทนแล้งปลูกในที่เป็นกรดภาคใต้นิยมนะฮะแต่ว่าถ้าปล่อยให้แก่มากก็มีความคมนะฮะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเกี่ยวให้มันกินเนี่ยคมแค่ไหนก็กินหมดนะครับหญ้ากัมบ้าเป็นหญ้าคล้ายๆลูซี่นะต้นเล็กนะครับอ่อนนุ่มแต่ว่าเกิดดอกไวหญ้าสวิตจัมโบ้คล้ายๆต้นข้าวโพดแต่ไม่สูงเท่าต้นข้าวโพดนะครับพวกนี้นะตัวนี้คือลักษณะที่เราจะบอกกล่าวกับลูกค้าไปเพื่อไม่ต้องการให้ลูกค้ารู้สึกว่าตัวเองผิดหวังในสิ่งที่ตัวเองสั่งไปนะครับเราพยายามที่จะทำให้ลูกค้าสบายใจพร้อมกับความสบายใจของเกียงศักดิ์เมล็ดและท่อนพันธุ์หญ้าอาหารสัตว์ของเรานะครับเพราะฉะนั้นแล้ว
ถ้าลูกค้าก่อนที่จะสั่งนะครับค้นหาข้อมูลใน YouTube ก่อนนะฮะหรือว่าในเว็บไซต์ต่างๆนะครับหรือว่ามาทักในไลน์ผมก็ได้นะฮะวันนี้เกียงศักดิ์ เมล็ดและท่อนพันธุ์อาหารสัตว์ขอบคุณลูกค้าผู้มีอุปการและคุณทุกท่านนะครับที่มอบความไว้วางใจให้ทางเรานะฮะวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็ลูกค้าท่านใดสนใจพรีออเดอร์หรือว่าสั่งจองเมล็ดพันธุ์หญ้านะครับก็สามารถโทรมาสั่งจองตามจำนวนกิโลแล้วก็โอนเงินมานะครับอย่างน้อย 50% นะครับวันนี้นะครับเกียงศักดิ์ เมล็ดพันธุ์หญ้าเมล็ดและท่อนพันธุ์หญ้าอาหารสัตว์ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เสียสละเวลารับชมแล้วก็รับฟังกันนะครับขอบคุณมากๆสวัสดีครับ